สวัสดีครับพี่ชาแนลครับวันนี้ครับผมอยู่กับอาวุธจากเอเลี่ยนครับนั่นคือสินค้าจากแบรนด์ Grava Star ครับกับคีย์บอร์ดตัวนี้ครับนี่คือกล่องของเขาครับโคตรใหญ่มากนะครับเพราะว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นแบบ 98% ครับเป็นแบบเกือบ full size นะครับแล้วก็นี่คือหน้าตาของเขาเพื่อนๆคิดว่ามันหล่อไหมดูล้ำมากนะครับเหมือนเป็นอาวุธของเอเลี่ยนครับคลิปวันนี้ครับผมจะมาหาคำตอบว่าเจ้า K98 Pro ตัวนี้ครับมันเก่งจริงมันมีความสามารถที่ดีมากๆหรือว่ามันแค่หน้าตาดีอย่างเดียวครับอย่างแรกคือแพ็กเกจของเขาครับเป็นคีย์บอร์ดที่แพ็กเกจใหญ่มากๆนะครับเพราะว่าไซส์ของตัวคีย์บอร์ดมันก็ใหญ่แหละนะครับแล้วก็บวกกับแพ็กเกจที่มีความล้ำมากๆสวยมากนะครับแล้วก็เนี่ยผมดีใจมากเลยที่นานๆเราจะได้เห็นคีย์บอร์ดไซส์ใหญ่นะครับเพราะโดยปกติทั่วไปในยุคเนี่ยในปี2026ก็จะมีแค่แบบ 60% 70% 75% น้อยมากนะครับที่จะมีแบรนด์ที่ทำคีย์บอร์ดแบบเกือบ 100% แบบนี้นะครับแล้วก็นี่คือหน้าตาของเจ้า K98 Pro ครับ Grava Star ครับนี่โคตรเท่มากนะครับดูด้านหลังดีไซน์แบบล้ำมากนะครับนี่โครงสร้างนะครับเพื่อนๆเห็นขาตรงนี้ไหมจริงๆมันคือที่ปรับระดับความสูงของตัวคีย์บอร์ดนะครับเราจะสามารถปรับได้2ระดับนะครับแล้วก็ไฟตรงนี้จริงๆสามารถปรับได้เช่นกันครับอย่างแรกเลยคือตัวคีย์บอร์ดครับอันนี้เป็นแบบ 98% นะครับคีย์ทั้งหมด98คีย์ครับแน่นอนว่ามีเรื่องของนัมแพดด้วยนะครับเป็นคีย์บอร์ดแบบไซส์ใหญ่เลยแล้วก็สีมีแค่สีเดียวครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถเสียบสายแล้วก็สามารถใช้ไร้สาย 2.4 ได้นะครับการเสียบสายเนี่ยก็จะเสียบตรงนี้นะครับแล้วก็หัวมันจะมีความหักออกมาด้านขวาตรงนี้นะของอื่นๆก็เบสิกครับที่ดึงคีย์แคปที่ดึงสวิตช์อันนี้ให้ดองเกิลมาด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ไร้สาย 2.4 ครับแล้วไม่อยากจะเจอสัญญาณรบกวนครับก็เสียบกับดองเกิลตัวนี้ได้ให้ที่ปัดฝุ่นมาด้วยฮะแล้วก็สวิตช์สำรองอีก4ตัวครับซึ่งเป็น UFO สวิตช์นะครับแล้วก็ผมขอบอกกันว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็น Mechanical นะครับไม่ใช่ Magnetic นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น UFO Mechanical ครับเพื่อนๆคิดว่าดีไซน์คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นไงครับผมรู้สึกว่ามันล้ำมากมันสวยมากนะครับโครงตรงนี้นะครับเป็นอลูนะครับอันนี้เป็นอลูไอ้ตรงเส้นที่เป็นโครงรอบคีย์บอร์ดตัวเนี้ยเป็นอลูนะครับแต่ข้างหลังนะครับข้างหลังตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกหล่อนะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับจะเป็นอลูแค่โครงตรงนี้นะครับน้ำหนักประมาณโลครึ่งถือว่าหนักนะเป็นคีย์บอร์ดที่ไม่ควรแก่การพกพาไปไหนเลยแล้วก็ที่ผมชอบคือไฟ RGB เพื่อนๆลองดูมันจะยาวมาจากด้านข้างนะครับแล้วก็ยาวลากลงมานะครับโคตรเท่เลยแล้วก็ที่สำคัญเลยเพื่อนๆเห็นไฟตรงคีย์แคปไหมสังเกตนะครับคีย์แคปจะเป็นแบบ2แบบนะครับซึ่งมีทั้ง PBT ไอ้ตรงผิวด้านตรงเนี้ยนะครับไม่มีไฟลอดอันนี้จะเป็น PBT นะครับส่วนที่เป็นไฟลอดนะครับจะเป็น PC ครับ Polycarbonate นะครับเพราะฉะนั้นคีย์บอร์ดตัวนี้ใช้วัสดุคีย์แคป2รูปแบบนะครับซึ่งผิวมันก็จะแตกต่างกันนะครับตัว PBT เนี่ยมันก็จะออกแนวด้านๆหน่อยส่วน Polycarbonate ครับมันใสก็จริงแต่มันจะไม่ฝืดนะครับมันจะมีความมันเงาลื่นๆนิดนึงนะครับตรงนี้ก็คิดว่าอาจจะเพิ่มความสวยนะครับเวลาไฟมันโผล่มันก็จะมองเห็นได้ชัดกว่าส่วนอันนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้มีความจำเป็นต้องมีความสวยอะไรนะครับก็เน้นพิมพ์หนึบๆดีกว่าเน้นกดหนึบๆดีกว่านะครับก็จะมีความแตกต่างกันแต่ก็ไม่มีภาษาไทยนะครับซึ่งรายละเอียดของตัวคีย์แคปก็จะมีดีเทลมีลูกเล่นการตกแต่งที่ค่อนข้างเท่พอสมควรเลยเพื่อนๆลองดูเนาะแต่ตัว PPT บอกเลยงานโคตรดีเลยฝืดมากนะครับแล้วก็ดูความหนาของเนื้อเขาเพราะฉะนั้นเสียงการพิมพ์จะมีความทุ้มๆหน่อยนะครับไม่โปร่งอันนี้ดีมากแล้วก็นี่คือหน้าตาของเจ้า UFO Mechanical Switch นะครับนี่ครับมันจะดูเป็นสวิตช์กลมๆนะครับแล้วก็ก้านสเต็มจะเป็นกลมๆนะครับแน่นอนว่ามี Grava Star ใช้สวิตช์แบบนี้แบรนด์เดียวนะครับเพราะว่าเขาพัฒนาเองนะครับแล้วก็ P-loop มาบางๆแล้วเป็นแบบลีเนียร์นะครับแล้วก็ตัวหนึ่งรองรับการกดประมาณ70ล้านครั้งนะครับตามข้อมูลแล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกเกี่ยวกับสวิตช์ UFO Mechanical ตัวนี้ผมรู้สึกว่าเป็นสวิตช์ตัวหนึ่งที่นิ่งมากเลยผมไม่รู้ว่าเขามีการดีไซน์ยังไงนะแต่เท่าที่ลองเอานิ้วโยกเอานิ้วแตะเอานิ้วกดเอานิ้วฝืนดูรู้สึกว่านิ่งเป็นสวิตช์ที่นิ่งมากแล้วก็เท่าที่ลองเทสลองโยกลองกดรู้สึกว่านิ่งครับนิ่งมากครับอันนี้ชื่นชมเลยเพจด้านในครับเป็น FR4 ครับแล้วก็จะมีบางจุดที่มีลูกเล่นด้วยเช่นตรง Space Bar ตรงนี้นะครับโคตรเท่ครับคีย์บอร์ดตัวนี้ให้วัสดุดูดซับเสียงดูดซับแรงกระแทกมาหลายชั้นเหมือนกันพวกโฟมอะไรต่างๆนะให้เสียงการพิมพ์ประมาณนี้
การเชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อได้3รูปแบบนะครับคือเสียบสายแบบนี้นะครับเขาก็จะเป็นหัวตัดแบบนี้นะครับแล้วก็ 2.4 แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้จริงๆคีย์บอร์ดตัวนี้ให้แบตเตอรี่มา 8,000 มิลลิแอมป์นะครับคือ 4,200 ก้อนนะครับการที่ใช้ Polling Rate 1,000 แล้วก็ปิดไฟ RGB เนี่ยใช้งานได้ราวๆประมาณ228ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าโคตรนานนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ครับคือจอ TFT ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดคีย์บอร์ดให้ดูปึ๊บนี่โคตรเท่นะครับมีกราฟิกนะครับซึ่งเราสามารถใส่แอนิเมชันที่เรามีได้นะครับแล้วก็จอตรงนี้เราสามารถตั้งค่าเรื่องของการดูเวลาเรื่องของการปรับโปรไฟล์ออนบอร์ดอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นค่าง่ายๆแล้วกันนะครับแล้วเราก็สามารถโยกตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวโยกการทำงานนะครับซึ่งถ้าเกิดกดลงไปตรงๆก็จะเป็นการเซตติ้งต่างๆนะครับว่าจะให้ไอ้ตรงที่โยกตรงเนี้ยนะครับทำงานในโหมดอะไรนะครับอย่างตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ประจำก็จะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับก็สามารถมาโยกตรงนี้ได้เลยนะครับผมจะบอกว่าซอฟต์แวร์การตั้งค่าเท่มากนะครับมีกราฟิกอะไรสวยมากนะครับก็โปรไฟล์ครับ3โปรไฟล์นะครับแล้วก็เรื่องของการเซตโหมดไฟมีหลายโหมดมากๆแล้วก็ไฟของ Gravastar ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นไฟที่สวยมันจะแบบไม่ได้เป็นแค่แสงวับๆธรรมดามันจะมีการเฟดของไฟที่ค่อนข้างนุ่มนวลอ่ะคือดูแล้วสบายตาดูแล้วแบบมันไม่ได้กระแทกตาเกินไปแล้วก็โหมดไฟเยอะมากๆนะครับแล้วก็ตรงไซด์ไลท์ก็คือไอ้ตรงขาปรับระดับแหละนะครับสามารถปรับความสว่างปรับสปีดได้ซึ่งเป็นเรื่องเบสิกนะครับ Display Setting ก็เรื่องของการเซตค่าจอ TFT ตรงนี้แหละนะครับเราสามารถอัปโหลดไฟล์ GIF อัปโหลดไฟล์ภาพของเราได้นะครับ Key Remapping ก็การตั้งค่าคีย์ต่างๆไม่มีอะไรนะครับ Advanced Key ก็ไม่สามารถเซตอะไรได้เพราะว่าอันนี้เป็น Mechanical นะครับแล้วก็นี้เป็นการเซตค่าโปรไฟล์ครับ Auto Setting ก็เป็นการเซตค่าต่างๆนะครับสามารถใช้เป็น Mac Mode ได้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของPolling Rateครับสูงสุดที่ 8,000 ตรงนี้ครับสามารถมากดได้เลยครับมันไม่ได้กินสเปคอะไรความรู้สึกของผมเกี่ยวกับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยคือมันซื้อไปแล้ววางบนโต๊ะได้เลยอ่ะซื้อไปแล้วไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเลยเพราะว่าเขาให้มาค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็เท่มากๆแต่มันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่ชอบสายแบบมินิมอลอ่ะชอบคีย์บอร์ดเรียบๆอันนี้ไม่เรียบแน่นอนมันล้ำมากมันเกินเบอร์มากไฟมันสว่างกระแทกตามากมันมีอะไรแปลกประหลาดมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่แบบอยากหาอะไรเท่ๆไปประดับโต๊ะแนวไซไฟของเพื่อนๆอ่ะคิดว่าอันนี้โคตรเหมาะเลยอย่างที่2ครับเนื่องจากเป็นคีย์บอร์ดแบบ 98% เพราะฉะนั้นคีย์มันโคตรเยอะเลยสำหรับคนที่ตัดต่อแบบผมอ่ะคือผมจะบอกก่อนว่าปกติคีย์บอร์ดที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ผมจะรีวิวคีย์บอร์ดเป็น10ตัวนะครับแต่ที่ผมใช้ก็คือเป็นคีย์บอร์ดแบบ full size เพราะว่าผมทั้งเล่นเกมแล้วก็ตัดต่องานด้วยแล้วก็เรื่องของนัมแพดตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมใช้บ่อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้คีย์บอร์ดแบบ full size แบบนี้แหละแล้วก็นานๆทีเราจะเจอแบรนด์ที่ทำคีย์บอร์ดแบบ full size แบบเนี้ยเพราะปกติแบรนด์เกมมิ่งต่างๆก็จะมีแค่แบบ 60% 75% ไม่ค่อยมีใครทำคีย์บอร์ดแบบไซส์ใหญ่เท่าไหร่นะครับแล้วก็Gravastarได้ทำมาอันนี้ค่อนข้างดีใจมากอีกเรื่องนึงคือด้วยความที่มันไร้สายแหละเพราะฉะนั้นมีอิสระในการใช้งานมากๆนะครับสามารถยกไปตั้งตรงไหนก็ได้นะครับไม่ต้องมีสายเกะกะอะไรนะครับแล้วก็ระยะการส่งสัญญาณประมาณ10 เมตรถือว่าไกลพอสมควรส่วนเรื่องของ performance นะครับไฮไลท์จริงๆผมคิดว่าคือสวิตช์ UFO Mechanical ตัวนี้แหละนะครับมันเป็นสวิตช์ที่นิ่งเป็นสวิตช์ที่นิ่งมากนะครับแล้วก็มีฟีลลิ่งการกดมีเสียงที่แบบค่อนข้างทุ้มแล้วก็เพราะพอสมควรเลยคือถ้าเกิดใครตามหาคีย์บอร์ดที่มันพิมพ์แล้วฟีลลิ่งดีๆอ่ะเสียงเพราะเป็นสวิตช์ที่นิ่งเหมาะกับการนำไปเล่นเกมผมคิดว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆอีกเรื่องนึงคือวัสดุของคีย์แคปของคีย์บอร์ดตัวนี้แหละคือมันเป็นวัสดุ2แบบอันนี้แปลกพอสมควรไม่ค่อยเคยเจอนะครับคือส่วนที่เป็น PBT มันฝืดมากมันกดดีมากนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น PC Polycarbonate มันสวยมากนะครับแล้วก็มันใสมากนะครับอันนี้ก็เป็นความฉลาดของ Gravastar ที่เอา2แบบนี้มาผสมกันก็เพิ่งเคยเจอในคีย์บอร์ดตัวนี้เหมือนกันนะก็แปลกดีเหมือนกันข้อสังเกตน่าจะเป็นเรื่องของราคาเพราะว่าราคาก็แรงพอสมควรแหละคือด้วยความที่เป็นGravastarได้มั้งเขาเป็นแบรนด์พรีเมียมอ่ะแล้วก็วัสดุมันไม่กระจอกเลยนะเว้ยมันเป็นอลูนะแล้วก็เป็นอลูที่ชิ้นใหญ่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะราคาแรงตามไปด้วยก็น่าจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอีกหนึ่งข้อคือเรื่องของตัวโยกการตั้งค่าแบบเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าผมชอบแบบหมุนมากกว่ามันจะไวกว่าแบบหมุนนะอันเนี้ยเราต้องมาโยกทีละสเต็ปนะครับข้อดีเลยคือมันแบ่งสเต็ปละเอียดนั่นแหละนะครับแต่ข้อเสียคือมันโยกช้านะครับถ้าใครสนใจครับผมทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้แล้วนะครับแล้วก็สินค้าของ Gravastar ครับสามารถหาซื้อได้ที่ JIB ทุกสาขาเลยครับนั่นแหละครับเพื่อนๆลองถามตัวเองนะครับว่าเราจะหาคีย์บอร์ดไปทำอะไรไปเล่นเกมอย่างเดียวอยากจะหาคีย์บอร์ดเรียบๆไปเล่นเกมอย่างเดียวก็คิดว่าตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าอยากจะหาอะไรไปประดับโต๊ะนะครับมี performance สูงเสียงพิมพ์ดีๆนะครับแล้วก็มีหน้าตาล้ำๆแบบนี้นะครับคิดว่า K98 Pro คือคำตอบครับ